พิจิตรอดีตชาละวันเธอลูกไรกันเล่าจ้าแม่จันแถมส่งหรือเป็นเชื้อชาติพายาทกะเพราทองอยากเป็นสักเคไหวเร่ขาดน้องพากลับฟังทองเขากลัวแน่นอนชงนี่ชงที่วัดเลยเฮ้ยตอนนี้โอ้ยว่าเราแต่ทุกเดือนนี้งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชรเลิกงานเสร็จลูกใครจะไปสู่ขอทำมาหาทุนบนบานพึ่งบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอจะขอแต่งงานกับน้องสาวงามพิจิตรอดีตชาละวันเธอลูกใครกันเล่าจ้าแม่จันแสงส่องหรือเป็นเชื้อชาติตายาทกะเพราทองอยากเป็นสักเคไหวเร่ขาดน้องพากลับฟังทองเขาคลองแม่นอน